วน 47 จังหวัดไทยเผชิญพายุ 3 วันติด พายุลมกระโชกแรง พายุฝนฟ้าคะนอง พายุลูกเห็บ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง พายุลมกระโชกแรง รวมถึงพายุลูกเห็บที่จะเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ จากที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ได้แผ่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและในวันนี้จะค่อยๆไล่เลียงลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือดังนั้นลักษณะที่จะเกิดขึ้นนะครับจากการลุกไล่ของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นพัดเข้ามาปกคลุมและมีความชื้นเข้ามานะครับจากประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมจึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อนหรือพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเป็นต้นมาพื้นที่อุบลราชธานีศรีสะเกษก็มีพายุลูกเห็บตกเช่นกันนะครับส่วนในวันนี้นะครับนอกจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วในด้านของกลุ่มฝนกลุ่มลมกลุ่มเมฆกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองก็ค่อยๆเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซึ่งนะครับตั้งแต่ในช่วงรุ่งเช้าของวันนี้เป็นต้นมาก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลชุ่มฉ่ำกันในหลายพื้นที่นะครับและในบางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมขังด้วยเช่นกันนะครับจากน้ำรอระบายจากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเห็นว่านะครับในช่วงนี้สภาพอากาศที่แปรปรวนหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่พายุฝนฟ้าคะนองมากองรวมกันที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดพาความหนาวเย็นจากหิมาลัยเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือดังนั้นในช่วงแรกก็จะมีพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเข้ามานะครับถึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตั้งแต่ในวันนี้นะครับ15 จนถึง 17 กุมภาพันธ์ต้องเฝ้าระวังกันแล้วนะครับระวังพายุลูกเห็บระวังพายุฝนฟ้าคะนองและพายุลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับหลังจากที่ตกบริเวณพื้นที่ภาคกลางแล้วซึ่งพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ทางตอนบนและบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันนี้เป็นต้นไปนะครับ15 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ดังนั้นนะครับขอให้ระวังไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างรวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับรวมถึงในขณะที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาให้รีบหาที่กำบังนะครับอยู่ในอาคารสูงใหญ่รวมถึงอยู่ในบ้านนะครับและขอให้ปิดโทรศัพท์มือถือให้เรียบร้อยนะครับป้องกันในด้านของสื่อล่อฟ้าที่จะทำให้เกิดอันตรายจากฟ้าผ่าได้นะครับในช่วงนี้ซึ่งสอดคล้องกับประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่แจ้งเตือนในวันนี้15 กุมภาพันธ์ 2566จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับในวันนี้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนและบริเวณจังหวัดตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่บริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคกลางจะเน้นๆเลยนะครับในวันนี้บริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกในวันนี้ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดส่วนภาคใต้เน้นทางตอนบนนะครับบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรหลังจากนั้น 16-17 กุมภาพันธ์กลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองพายุลมกระโชกแรงและพายุลูกเห็บจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนไล่ลงมาเลยนะครับเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยและจังหวัดตากหลังจากนั้นคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้และทะเลอันดามันคลื่นลมจะสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูง 2-3 เมตรขอให้เพิ่มความระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาด้วยนะครับพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับซึ่งจะต้องเฝ้าระวังในเรื่องของพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเข้ามานะคะจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา 40% ของพื้นที่
จะมีพายุลมกระโชกแรงและพายุลูกเห็บตกบางพื้นที่โดยส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยรวมถึงกำแพงเพชรนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 12-22 องศาสูงสุด 33-36 องศายอดดอยจะมีอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-14 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองลดลงแล้วนะครับเหลือ 10% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากเน้นชัยภูมิและนครราชสีมาอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ประมาณ 2-3 องศากับจะมีลมหนาวกระโชกแรงทำให้อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 17-21 องศาส่วนสูงสุด 28-32 องศายอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา 60% ของพื้นที่จะมีพายุลมกระโชกแรงส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาหลังจากที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 21-23 องศาส่วนสูงสุด 31-33 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา 30% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากเน้นนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาในวันพรุ่งนี้นะครับต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 29-32 องศาลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา 40% ของพื้นที่จะมีพายุลมกระโชกแรงบางพื้นที่นะครับทำให้อุณหภูมิลดลงอีกในวันพรุ่งนี้เช้า 1-2 องศาต่ำสุด 24-25 องศาและสูงสุด 29-31 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาดูฝนบริเวณภาคใต้กันนะครับภาคใต้โดยส่วนมากจะเน้นทางตอนบนและฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองเข้ามา 40% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากเน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาและสูงสุด 29-33 องศานะครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นไปลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรและสงขลาลงไปลมตะวันออกความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนฝั่งตะวันตกจะไม่เน้นนะครับจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ประมาณ 20% ส่วนมากเน้นระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 33-36 องศาลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะคะหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศตลอดโดยเรื่อยมานะครับขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ